สวัสดีครับบอยพันปลาครับวันนี้พามาดูปลาแม่น้ำอยู่ตระกูลปลาหนังที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและตัวที่สุดนะครับวันนี้พามาดูปลาบึกแท้ครับผมนี่ครับบึกแท้นี่เราขึ้นมาจากบ่อดินนะครับมาคัดไซส์เสมอแล้วเราจะเอาไปลงพักไว้ที่กระชังนะครับนี่ครับไว้ให้พี่น้องเกษตรกรที่สนใจนารับไปเลี้ยงนะครับไปลงโคกหนองนานะครับปล่อยบ่อในสวนเกษตรนะครับนี่น้องหมู่บ้านลงได้นะครับปลาบึกไซส์ใหญ่ๆครับบึกแท้แบบนี้ปลาบึกเขาจะเปลี่ยนสีตามน้ำนะครับตอนนี้อยู่แบบนี้นะครับเขาก็จะสีนี้ก่อนเพราะว่าอยู่ในบ่อปูนนะครับปกติถ้าเราไปลงบ่อดินเขาก็จะออกขาวๆนวลๆสวยๆกันเลยนะครับผมเป็นปลากินพืชนะครับปลาบึกแท้นะครับแล้วยังมีสวายเผือกก็อยู่ตระกูลปลาหนังเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้สวายเผือกตาดำนะครับเดี๋ยวสวายเผือกตาแดงต้องรอนะครับนี่ครับสวายเผือกสวยๆครับผมปล่อยรวมกันได้นะครับแล้วก็จะมีอีกเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปลงกระชังนะครับที่หลังฟางของเราวันนี้นะครับเราจะมีปลาอะไรกันบ้างวันนี้เราจะมีปลาบึกแท้แล้วก็ปลาสวายเผือกปลาตะเพียนหางแดงหรือว่าปลากระเหนะครับปลานิลจิรดานะครับปลาทับทิมปลาในแปลงเพศอยู่ในบ่อบ้างนะครับปลาหมอกำลังใหญ่นะครับท่านใดที่สนใจปลาอะไรก็โทรมาก่อนได้นะครับ0801720110บอยพันปลานะครับบอยพันปลามีเบอร์นี้แค่เบอร์เดียวนะครับบอยพันปลาอยู่ในหมู่บ้านละออกตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์พันปลาเราจะมีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งเดือนพฤษภาคมเราจะมีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาแม่น้ำปลาเศรษฐกิจและปลาหายากนะครับมีมากกว่า20ชนิดนะครับผมที่นี้นะครับปลาและอาหารปลาพร้อมที่บอยพันปลาพร้อมให้คำแนะนำคำปรึกษาในการเลี้ยงนะครับผมบอยพันปลานะครับผมเมื่อกี้บอกไปได้ยังว่าอยู่ในหมู่บ้านอะไรบอกแล้วนะครับผมในหมู่บ้านละออนะครับอยู่ในหมู่บ้านนะครับผมนะครับต้องเข้ามาข้างในนะครับอันนี้จะทำการย้ายเราจะย้ายไปลงกระชังนะครับกับปลาบึกนี่ครับไซส์เสมอกันแบบนี้สวยๆแบบนี้กันครับนี่ครับเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนสีตามน้ำนะครับผมตัวนี้จะขาวๆนวลถ้าลงบ่อดินหรือลงกระชังในบ่อดินนะครับผมมาเท่าไหร่แล้วตอนนี้โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการเอาขึ้นรถนะครับจะย้ายขึ้นรถนะคะเพื่อที่จะไปลงที่ด้านหลังค่ะปลาบึกนะคะ ย้ายโดยไม่มีออกซิเจนได้ใส่รังแบบนี้ย้ายได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะแต่ต้องดูระยะทางเนาะใช่ค่ะไกลมากก็ใส่ให้น้อยลงค่ะสำหรับปลาบึกนะคะเป็นปลาขนาดใหญ่เป็นปลาทรงใหญ่ขนาดใหญ่ค่ะแนะนำในการเลี้ยงก็น่าจะเป็นเรื่องของบ่อความกว้างความลึกของบ่ออย่างเงี้ยค่ะกว้างหน่อยลึกไม่น้อยกว่า1.5 เมตรเนาะเก่ายิ่งดีค่ะกินพืชน้ำกินไพต้นกินสาหร่ายจะให้น้ำที่วัวผู้ไว้คือปลาที่จะใหญ่มากขึ้นก็คือความกว้างของบ่อก็ต้องกว้างด้วยค่ะให้เหมาะสมการลงจำนวนก็ให้เหมาะสมบาลานซ์กันนะคะอาหารสมบูรณ์เพียงพอค่ะจะได้ปลาที่โตตามวัยดีโตตามวัยตัวดี1 เมตรขึ้นไปน้ำ1 เมตรขึ้นไปก็สามารถเลี้ยงได้นะครับผม1 เมตรขึ้นไปนะแต่ถ้าเราต้องมีน้ำเติมหน่อยนะครับเติม1 เมตรนะครับทุกชนิดปลานั่นเลยค่ะอาหารก็เป็นสำคัญค่ะมันจะโตดีไม่ดีขึ้นอยู่กับอาหารถ้าเราใส่หนาแน่นมากปลาก็จะเจริญเติบโตได้ช้าเพราะความหนาแน่นด้วยถ้าอาหารไม่เพียงพอแต่ถ้าหนาแน่นแล้วอาหารสมบูรณ์เพียงพอค่ะก็จะทำให้ปลาโตไวทุกชนิดปลาจะเป็นประมาณนี้นะคะจะขนลงไปข้างล่างแล้วเอาลงไปใส่กระชังไว้นะคะบอยพันปลาค่ะยินดีให้คำแนะนำในการเลี้ยงเช่นเคยค่ะหากในการเลี้ยงของพี่ๆนะคะเกิดปัญหาฉุกเฉินด่วนกระทันหันปลาเจ็บป่วยไม่สบายหรือหาทางแก้ไม่ได้ตรงไหนยินดีเนาะพี่บอยโทรมาค่ะสอบถามด่วนๆเราจะได้ให้คำแนะนำเบื้องต้นไปค่ะมันจะได้อัตรารอดจะได้ไม่ต้องน็อกหรือเกิดความเสียหายมากขึ้นนะคะยินดีค่ะจากที่ไหนก็ได้ค่ะถ้าเกิดปัญหาแบบด่วนฉุกเฉินอย่างเงี้ยค่ะเบื้องต้นถ้าไม่สะดวกรับแบบว่าผมติดงานก็อย่าว่ากันนะครับเพราะบางทีด่วนมันเพราะว่าผมนะครับคนเดียวนะครับบริษัทปลามีคนเดียวมีที่เดียวและคนทั้งประเทศนะครับผมไม่ใช่แค่ในประเทศต่างประเทศด้วยนะครับเพื่อที่เป็นบ้านถ้าเรามีโอกาสปรึกษาเราก็ให้คำปรึกษาเบื้องในกรณีที่มันฉุกเฉินด่วนกระทันหันแบบว่าปลามันเกิดอาการแบบมีแผลในตัวหรือว่าอาการน็อกอะไรอย่างเงี้ยเบื้องต้นที่เราพอให้คำแนะนำได้เราก็จะแนะนำด่วนทันทีเหมือนกันค่ะบอยพันปลาขอบคุณที่รักและเมตตาพวกเรามาตลอดเนาะขอบคุณมากๆนะคะ
จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีแล้วก็จะดูแลต่อไปจะทำต่อไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายโอเค